ถั่วเป็นพืชที่มีโปรตีนสูง มีวิตามิน B รวมและเกลือแร่ที่จำเป็นต่อระบบประสาทและเซลล์สมอง วันนี้มัมส์คุกกิ้งมีเมนูคาร์โบไฮเดรตสูง ย่อยง่ายสำหรับหนูน้อยวัย 10 เดือนอย่างคัสตาร์ดถั่วมาฝากค่ะนำถั่วทอง มะม่วงสุก และน้ำเปล่าปั่นรวมกันตีไข่แดงกับกะทิสดให้เข้ากันนำมาเทใส่หม้อถั่วที่กวนไว้คนให้เข้ากันจนเนื้อส่วนผสมมีลักษณะข้นเหนียวพอกวนได้ที่ก็ตักใส่ถ้วยพักทิ้งไว้ให้เย็นแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้หนูน้อยแล้วค่ะติดตามเมนูอาหารเด็กทุกช่วงวัยได้ใน Mum's Cooking กด Subscribe Kids Kitchen แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ